เจโมลบภาพคู่ใบเฟิร์นทั้งหมดหลังใบเฟิร์นประกาศแถลงข่าวค่ะลบมาลบกลับไม่โกงเจโมลบรูปคู่ใบเฟิร์นเกลี้ยงไอจียังคงขึ้นแท่นเรื่องร้อนประจำสัปดาห์นี้เลยทีเดียวสำหรับเรื่องราวของดราม่านักแสดงตลกคนดังอย่างสาวใบเฟิร์นภัสกรลูกสาวของนักแสดงตลกรุ่นใหญ่อย่างจตุรงค์มกจกที่ซุ่มปลูกต้นรักและตัดสินใจฉลองวันวาเลนไทน์ปีนี้ด้วยการเปิดตัวแฟนหนุ่มหน้าตีอย่างเจโมทำกลางความเซอร์ไพรส์ของทุกคนค่ะแต่แล้วทุกอย่างกลับไม่ได้แฮปปี้แบบที่คิดเพราะอยู่ๆก็มีคนออกมาแชร์ว่าหนุ่มเจโมนั้นคบซ้อนและมีแฟนอยู่แล้วค่ะจนสาวใบเฟิร์นนั้นออกมายอมรับว่าช็อกกับเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนที่หนุ่มเจโมจะออกมาโพสต์สตอรี่บอกว่าเสียใจกับเรื่องนี้จากนั้นล่าสุดสาวใบเฟิร์นเองได้ลบรูปคู่กับหนุ่มเจโมออกจาก Instagram เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทำให้หลายคนต่างพากันคาดเดาว่ารักครั้งนี้คงจะปิดฉากลงอย่างแน่นอนตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นค่ะความคืบหน้าล่าสุดใน Instagram ของหนุ่มเจโมก็ได้มีการลบรูปคู่กับสาวใบเฟิร์นออกไปแล้วเช่นเดียวกันขณะเดียวกันใน IG Story ของเจ้าตัวก็ได้มีการโพสต์ข้อความภาษาอังกฤษค่ะซึ่งแปลเป็นไทยคร่าวๆว่าปล่อยให้มันเจ็บปล่อยมันออกมาปล่อยให้มันหายแล้วปล่อยมันไปนั่นเองค่ะ